กลับมาพบกับ Kids DIY ค่ะวันนี้จะชวนน้องๆมาทำเมนูคัพเค้กเม่นสีชมพูกันไปดูกันเลยว่าเรามีอะไรที่จะต้องเตรียมบ้างนำไว้ช็อกโกแลตไปละลายนะคะแล้วก็มาผสมกับสีผสมอาหารสีชมพูพอผสมเข้ากันดีแล้วก็นำมาเทลงบนคัพเค้กให้ทั่วเลยค่ะนำป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่มาปักลงบนคัพเค้กให้ชี้ๆคล้ายกับขนเม่นแบบนี้ติดหน้าของเม่นด้วยฟองดำสีขาวค่ะติดตาของเม่นและจมูกด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะแค่นี้คัพเค้กเม่นก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้น้องๆสนุกกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ